เนี่ยมันสุดแค่นี้แหละได้อะเดินยังเหนื่อยอ่ะเฮ้ยหอบได้ครับยังไม่สุดเหรอยัง พี่วุฒิมาคนสุดท้ายเขาบอกว่าเขาถามว่าบันไดมีกี่ขั้นนับไม่ได้นับวันหลังต้องมานับแล้วพี่ยังว่าเขาลอยมาแทงกันอยู่เนี่ยตอนลงเราก็ปัดลงไม่ได้บอกว่าไปเอาขึ้นมาทำไมกันยังว่าเก็บมาทำไมอยากรู้ไงตอนลงมาปัดไม่ได้ถ้าว่าลงบันไดดีกว่าหรือว่าไปตรงนั้นจานเบรกแดงเงี้ยเอาถึงก่อนตรงนั้นไม่ออกบอลไม่ถูกจานเบรกแดงเงี้ยผมมาไปปีละครั้งเขาจะดามาทั้งเบรกทั้งจานใช้ไม่ได้เลยกับบ้าน
ไม่หมดนะไม่เป็นสี ไม่น้ำไปแล้วต้องไปหยุดแล้วหาที่น้ำหยอดร้อนจัดน้ำหยอดเลย อ๋อร้อนจะจัดเบรกอยู่ไหน ใช้ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ยอย่างนี้เราลงเราไม่ต้องใช้เบรกดิเบื่อจะได้ไม่เสีย ไม่ต้องเลยพี่น้องไอ้เข็มไอ้เข็ม พุ่งลงไปถึงไหนไม่รู้อ่ะ เข็มมันพุ่งลงมาทีเดียวเนี่ย มาลูกนี่มาลูก โอ้ยคิดไปเข็มเขาหักตายไหนแล้ว น้ำนี่